การนำความคิดในแง่บวกมาใช้กับความรักสาวๆคะการมองโลกในแง่ดีเนี่ยช่วยกำจัดความคิดในแง่ลบให้น้อยลงไปได้นะคะและนอกจากนี้คุณก็ยังสามารถพาตัวเองออกจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ง่ายขึ้นด้วยรวมไปถึงการมีความรักที่ดีคุณเองก็สามารถสังเกตได้คะ่ะถ้าหากว่านำเอาวิธีการคิดในแง่บวกไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของคุณ วันนี้ PR Variety คอนเทนต์ดีๆสำหรับผู้หญิงพาสาวๆมาเช็ควิธีการคิดในแง่บวกเพื่อปรับใช้กับความรักค่ะ 1. คิดถึงด้านดีๆก่อนจะทำร้ายคนรักด้วยคำพูดไม่มีความสัมพันธ์ใดที่ดำเนินไปอย่างราบเรื่นตลอดเวลาหรอกนะคะสาวๆทุกคู่ต่างก็ต้องมีช่วงเวลาที่รู้สึกแย่ด้วยกันทั้งนั้นแต่ทั้งนี้ก่อนที่จะทำอะไรลงไปให้คิดซะก่อนค่ะว่ามันเป็นบททดสอบบทหนึ่งของความรัก เพราะเมื่อคุณมองว่ามันเป็นบททดสอบก็จะทําให้คุณมีความอดทนและพยายามหาทางแก้ไขได้เพื่อรักษาหรือทำความรักให้กลับมาสวยงามอย่างเดิมได้ 2. ใช้ข้อดีแก้ข้อเสียไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะถ้าหากว่าคุณจะมีความคิดในด้านลบหรือว่ามองโลกในแง่ารายมากขึ้นเมื่อตกหลุมรักใครสักคนโดยเฉพาะคนที่อยู่คนเดียวมานานเกินไปหรือมีบางอย่างในชีวิตกาลังจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้เรารู้สึกไม่พอใจหรือว่าหึงหวงคนรักมากขึ้นแต่หลังจากนี้แทนที่จะจมอยู่กับความคิดแย่ๆให้ใช้เวลาเหล่านี้มองหาข้อดีของตัวเองและคนรักเพื่อทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นใจในความรักครั้งนี้มากขึ้นจะดีกว่านะคะ 3. มองความรักในแง่บวกอยู่เสมอเมื่อคุณกลายเป็นคนคิดบวกคุณก็จะไม่รู้สึกกังวลกับการเลิกรากับคนรักเลยแม้แต่น้อยค่ะ เพราะว่าในหัวใจของคุณไม่มีพื้นที่มากพอที่จะเก็บเรื่องนี้มาใส่ใจหรือถ้าหากมันเกิดขึ้นจริงๆความรู้สึกแย่ๆก็จะอยู่กับคุณเพียงแค่ชั่วขณะเท่านั้นโดยความคิดในแง่บวกจะทำให้คุณมองเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงประสบการณ์หนึ่งของชีวิตเท่านั้นเองค่ะ 4. มองการทะเลาะให้เป็นเรื่องดีการเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการทะเลาะกันโดยมองว่าการทะเลาะกันนั้นเป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแรงยิ่งขึ้นแทนที่จะมองว่า การทะเลาะก,กันเป็นจุดแตกหักของความรักก็เป็นอีกหนึ่งหนทางที่ทำให้ความรักดีขึ้นนะคะและก็ทำให้พวกคุณทะเลาะก,กันน้อยลงด้วยค่ะการคิดบวกหรือมองโลกในแง่ดีไม่ได้ช่วยให้ชีวิตส่วนตัวของคุณมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นนะคะแต่มันยังส่งผลไปให้ความรักของคุณดีขึ้นตามไปด้วยติดตาม P.R. v a r i t y คอนเทนตดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e ช่อง P.R. v a r i t y ด้วยนะคะ